DNA ของเรามันเป็นของโลกนี้จริงๆเหรอคือไม่ได้พูดถึงแนวทฤษฎีสมคบคิดแบบไร้สาระแต่พูดถึงสิ่งที่อยู่ในตัวเราลึกลงไปในแกนเซลล์ลึกลงไปในโมเลกุลที่แม้นักวิทยาศาสตร์เองยังต้องยอมรับว่ามันมีบางอย่างแปลกๆถ้าคุณเอา DNA ของมนุษย์มาขยายดูแบบละเอียดมันก็จะเหมือนการอ่านหนังสือเล่มยักษ์ที่เขียนด้วยรหัส4ตัว ATCG นี่คือรหัส DNA ชุดคำสั่งสิ่งมีชีวิตคล้ายไบนารีโค้ดของโปรแกรมแต่สิ่งนี้มันถูกใช้ในสิ่งมีชีวิตเรียงกันเป็นคำสั่งพันธุกรรมสร้างตาจมูกโฮอร์โมนร่างกายมีรหัสยีนที่มีหน้าที่เฉพาะตัวและหากเราเปรียบเป็นคอมพิวเตอร์01001101000101101110ก็คือคำว่าแมนแต่ถ้าเป็นรหัสพันธุกรรมก็คือ ATCGAGTCG-AATT-CGGA มันหมายถึงการสร้างโปรตีนชนิดหนึ่งในตับนี่คือการอธิบายคร่าวๆแบบเข้าใจง่ายของรหัสพันธุกรรมและมันเป็นหนังสือล้านเล่ม Oh my god ที่มีบางบทที่เราเข้าใจดีและบางบทเรายังแปลไม่ออก Oh wow และบางหน้าไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรได้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนักพันธุกรรมหลายคนพูดตรงกันว่ามีบางส่วนของ DNA มนุษย์ที่ไม่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลกเลยแม้แต่แบคทีเรียมันเป็นเหมือนบทสนทนาแปลกๆในหน้าหนังสือที่ไม่ควรจะมีอยู่ในเล่มนี้ไม่มีร่องรอยพันธุกรรมไม่มีการสืบทอดจากบรรพบุรุษอื่นและที่น่าสนใจก็คือมันอยู่กับเราทุกคนคำถามแล้วมันมาจากไหนกันแน่เราเป็นใครกันแน่เราไม่ได้วิวัฒนาการมาจากแค่โลกใบนี้เท่านั้นนี่จะไม่ได้มาหักล้างกับทฤษฎีจากคลิปนี้ของตัวเองนะครับแต่มันเป็นความจริงอีกแนวทางหนึ่งที่คล้ายกันกับหนังเรื่อง Prometheus ในปี 2012 กำกับโดยลิลลี่ สก็อตอยากรู้ก็ไปดูเอาเองนี่คือคำถามที่นักวิทยาศาสตร์จริงๆบางส่วนเริ่มถกเถียงกันอย่างจริงจังและบางทฤษฎีก็พูดว่าในตัวมนุษย์อาจมีรหัสพันธุกรรมจากนอกโลกที่ไม่ควรอยู่ในตัวเราด้วยซ้ำและผมแนะนำเลยครับว่าควรดูคลิปนี้ให้จบแล้วค่อยคอมเมนต์คลิปนี้ผมจะพาคุณดิ่งลึกลงไปในสิ่งมีชีวิตที่คุณคิดว่ารู้จักดีอย่างเช่นมนุษย์แต่ในความเป็นจริงนั้นเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวมนุษย์ถ้าหากว่าชีวิตคือหนังสือเล่มหนึ่ง DNA ก็คือถ้อยคำที่เขียนมันขึ้นมาแต่ในหนังสือของมนุษย์นั้นกลับมีหลายหน้าที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน DNA คือรหัสชีวิตของเราทุกคนเป็นเส้นเกี่ยวคู่ที่บรรจุข้อมูลทั้งหมดที่สร้างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์อย่างทุกวันนี้ไม่ว่าจะสีผมสีตาไปจนถึงการเต้นของหัวใจและความคิดสร้างสรรค์แต่มันยังเป็นมากกว่านั้นครับเพราะนักวิทยาศาสตร์พบว่าในรหัสพันธุกรรมของเรามีบางส่วนที่ไม่ควรจะมีอยู่อย่างน้อยก็ในมุมมองของชีววิทยาแบบดั้งเดิม 1. โครงสร้างของมนุษย์และจังก์ DNA จีโนมมนุษย์ประกอบด้วยรหัสพันธุกรรมกว่า 3,200 ล้านคู่เบสเขียนด้วยอักษรชีวภาพ4ตัวเช่น A T C และ G เหมือนการเขียนประโยคด้วยอักษรภาษาอังกฤษ4ตัวเท่านั้นแต่ที่น่าทึ่งก็คือในรหัสพันธุกรรมทั้งหมดนี้มีเพียง 1.5% เท่านั้นที่ใช้สร้างโปรตีนซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของร่างกายที่เหลือกว่า 98.5% ถูกเรียกว่าจังก์ DNA หรือ DNA ขยะคำว่าขยะไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีประโยชน์นะครับแต่มันหมายถึงเราไม่รู้ว่ามันมีหน้าที่ทำอะไรหลายส่วนอาจจะควบคุมการทำงานของยีนอื่นบางส่วนทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เปิดปิดการสร้างโปรตีนแต่บางส่วนไม่มีต้นทางไม่มีร่องรอยวิวัฒนาการไม่มีใครเหมือนแม้แต่สิ่งมีชีวิตบนโลกใบเดียวกัน 2. Human Genome Project ปี 2013 8% ของ DNA มนุษย์ไม่ตรงกับสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกในปี 2013 นักวิทยาศาสตร์จากโครงการ Human Genome Project ซึ่งใช้เวลาหลายปีในการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ได้พบข้อมูลที่สั่นสะเทือนของวงการชีววิทยาพวกเขาพบว่ากว่า 8% ของรหัสพันธุกรรมมนุษย์ไม่สามารถจับคู่กับ DNA ของสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกได้เลยไม่ว่าจะลิงแบคทีเรียสัตว์เลื้อยคลานพืชสาหร่ายหรือแม้แต่วัคซีนเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆรหัสพันธุกรรมเหล่านี้เหมือนเป็นข้อความปริศนาที่ไม่มีใครพูดภาษาเดียวกันไม่ใช่แค่แปลไม่ออกแต่ไม่มีพจนานุกรมให้แปลและนั่นอาจทำให้เกิดคำถามว่ารหัสพันธุกรรมเหล่านี้มาจากไหนกันแน่หรือมนุษย์ไม่ได้มีวิวัฒนาการมาจากแค่บนโลกของเรา 3. ทฤษฎี Biological Static หรือว่า DNA คือข้อความจากนอกโลกกันแน่นักวิทยาศาสตร์2 คนจากคาซัคสถานแม็กซิม มาคูคอฟและวลาดิเมียร์ เชอร์เคอร์บอร์กเสนอแนวคิดที่กล้าหาญและปฏิวัติวงการว่า DNA ของมนุษย์มีองค์ประกอบที่ถูกใส่มาโดยอารยธรรมจากต่างดาวพวกเขาเรียกทฤษฎีนี้ว่า Biological Static เปรียบเทียบ DNA มนุษย์
เหมือนสัญญาณที่ฝังเอาไว้รอให้มีสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดพอค้นพบนั่นก็คือพวกเราแน่นอนว่าทฤษฎีนี้ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการแต่มันกระตุ้นให้เกิดคำถามว่าถ้าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่เคยผ่านมาพวกเขาจะใส่ร่องรอยอะไรไว้บ้างและที่เราพบตอนนี้คือรอยเท้าของพวกเขาที่ทิ้งเอาไว้หรือเปล่า 4. เปรียบเทียบ DNA ของมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆมนุษย์กับชิมแปนซีมี DNA ตรงกันถึง 98.8% แต่แค่ 1.2% ที่ต่างทำให้เราสร้างภาษาสร้างเมืองสร้างศิลปะและสงครามมนุษย์กับหมูใช้อวัยวะแทนกันในการปลูกถ่ายได้โครงสร้างทางพันธุกรรมมีความใกล้เคียงกันในระดับที่ใช้งานได้จริงมนุษย์กับปลาแม้จะแตกต่างกันสุดขั้วแต่ยังมีหลายพันยีนที่เหมือนกันยีนควบคุมการเจริญของกระดูกสันหลังสมองและระบบประสาทแต่แม้จะมีความคล้ายกันมากเพียงใด DNA ของมนุษย์ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่สามารถเทียบกับสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกได้เลยจุดนั้นเองทำให้หลายคนเชื่อว่ามนุษย์อาจมีการอัปเกรดหรือเกิดจากการข้ามเส้นวิวัฒนาการอย่างไม่มีคำอธิบายสรุปเราคือใครกันแน่เราเป็นผลงานชิ้นเอกของการกลายพันธุ์แบบสุ่มล้านปีหรือเป็นผลงานของโครงการสร้างสรรค์ที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดคำถามนี้อาจจะไม่มีคำตอบที่แน่ชัดในวันนี้แต่แค่การได้ตั้งคำถามก็อาจทำให้เราพบว่าความเป็นมนุษย์ลึกลับกว่าที่เราคิดไว้หลักฐานทางโบราณคดีบอกกับเราว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวมาตั้งแต่ต้นถ้ามีบางอย่างใน DNA ของมนุษย์ที่แปลกบางทีเราควรหันไปมองสิ่งรอบตัวและย้อนกลับไปมองอดีตเพราะมันไม่ใช่แค่พันธุกรรมเท่านั้นที่ตั้งคำถามว่ามนุษย์นั้นมาจากไหนแต่ร่องรอยในโบราณคดีทั่วโลกก็กระซิบเบาๆเหมือนกันว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวมาตั้งแต่แรกนี่คือภาพแกะสลักโบราณจากทั่วโลกมนุษย์หัวโตสวมหมวกนักบินจากป่าในกัวเตมาลาไปจนถึงวัดหินในอินเดียภาพแกะสลักจากยุคก่อนประวัติศาสตร์หลายแห่งแสดงให้เห็นถึงสิ่งมีชีวิตลักษณะที่ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดามีหัวกลมใหญ่เกินสัดส่วนดวงตากลมบางภาพก็มีการสวมหมวกปกคลุมหัวพร้อมสายระยางคล้ายหมวกนักบินอวกาศบางภาพพบที่อิรักอียิปต์ปารากวัยและจีนโดยไม่มีหลักฐานว่ากลุ่มคนเหล่านี้เคยติดต่อกันในอดีตแต่รูปแบบของสิ่งที่พวกเขาเห็นและจารึกกลับคล้ายกันโดยน่าประหลาดพวกเขาวาดสิ่งเดียวกันในคนละมุมโลกและคนละช่วงเวลามันเป็นไปได้แค่ไหนกันแน่ที่ทั้งหมดนี้เกิดจากการจินตนาการขึ้นมานี่คือสิ่งก่อสร้างลึกลับที่ล้ำเกินสมัยพูม่าปุงกูโกเบคิเลเทเปกิซาพูม่าปุงกูนั้นอยู่ในโบลิเวียมีหินตัดเรียบแบบลำแสงเลเซอร์ทั้งที่เป็นหินแข็งระดับที่สว่านเหล็กสมัยใหม่ยังเจาะได้ลำบากมีรูต่อแบบอินเตอร์ล็อกพอดีระดับมิลลิเมตรเหมือนสร้างจากเครื่องจักรสมัยใหม่คล้ายเลโก้ที่นี่คือโกเบคิเลเทเปวัดหินอายุกว่า 11,000 ปีเก่าแก่กว่าพีระมิดและสโตนเฮนจ์มนุษย์ยุคนั้นควรเป็นนักล่าสัตว์เก็บของป่าไม่มีเครื่องมือไม่มีภาษาเขียนแต่กลับสร้างวัดขนาดใหญ่ได้และมันน่าทึ่งมากๆครับในยุคสมัยอดีตนั้นพวกเขาทิ้งแค่บางอย่างไว้ให้เราเห็นเท่านั้นแต่กลับทิ้งสิ่งใหญ่โตระดับนี้เอาไว้ให้เราเห็นด้วยซึ่งมันโคตรไร้เหตุผลเลยครับเพราะถ้ายึดตามโบราณคดีมันไม่มีหลักฐานใดๆเลยที่บอกว่าพวกเขามีเทคโนโลยีหรือมีค้อนมีอุปกรณ์เหล็กอะไรในสมัยนั้นเราไม่เคยค้นพบสิ่งเหล่านั้นเลยสิ่งที่เราพบในยุคนั้นนะครับก็มีแค่ภาพวาดผนังโบราณหรือเครื่องมือยุคหินมนุษย์ยังไม่ปลูกผักเองด้วยซ้ำไม่ได้ทำนาไม่ได้ทำการเกษตรแต่กลับมีสิ่งก่อสร้างใหญ่ระดับนี้โดยไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัดพีระมิดกีซาอียิปต์ใช้หินหนักหลาย10 ตันต่อก้อนแต่เรียงกันได้เป๊ะไม่มีปูนไม่มีเทคโนโลยีไม่มีเคนและตั้งอยู่ในแนวเดียวกันกับกลุ่มดาวโอริออนอย่างแม่นยำสิ่งเหล่านี้เกินขีดความสามารถของมนุษย์ในยุคนั้นเว้นแต่เสียว่าพวกเขาไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเองโดยลำพังในความเชื่อของชาวซูเมเรียนเชื่อว่าเทพอนันนากีสร้างมนุษย์เพื่อใช้แรงงานอารยธรรมซูเมเรียนคือหนึ่งในอารยธรรมแรกของโลกพวกเขาเชื่อเรื่องเทพที่ชื่อว่าอนันนาเหล่าเทพจากฟ้าที่ลงมายังโลกจากยานบินและมนุษย์ถูกสร้างจากดินผสมกับเลือดของเทพเพื่อให้ทำงานขุดทองแทนฟังดูเหมือนนิยายแต่เป็นข้อความบนแผ่นดินเหนียวบันทึกไว้ในอักษรคูนิฟอร์มซึ่งมีอยู่จริงครับและได้รับการแปลโดยนักวิชาการหลายคนตำนานนี้เหมือนเป็นการผสมผสานพันธุกรรมอย่างจงใจ
เหมือนเรื่อง DNA ต่างดาวที่เราพูดถึงอยู่ตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบตำนานการสร้างมนุษย์ในอารยธรรมอื่นๆอย่างเช่นจีนเทพหญิงนิหวาปั้นมนุษย์จากดินเหนียวและเป่าลมหายใจใส่สิ่งมีชีวิตในเมโสโปเตเมียมนุษย์เกิดจากการผสมเลือดของเทพเจ้าเข้ากับดินเหนียวเหมือนสูตรพันธุวิศวกรรมดั้งเดิมในอียิปต์ฟาโรห์คือบุตรแห่งเทพเชื่อว่ามีเชื้อสายจากฟากฟ้าและเมื่อสิ้นชีวิตจะกลับคืนสู่ดาวเดิมทุกอารยธรรมมีเทพจากฟ้ากันทั้งหมดในทุกตำนานมีการสร้างมนุษย์จากบางสิ่งที่ไม่ได้มาจากโลกสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตำนานอาจจะเป็นความทรงจำที่คลุมเครือของบางสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงและถ้า DNA ของเรามีบางอย่างที่แปลกบางทีอารยธรรมโบราณก็อาจจะพยายามบอกเราเรื่องนี้มาโดยตลอดเราอาจไม่ได้ค้นพบความจริงแค่เรากำลังจะจำมันได้ทีละนิดและนี่คือทฤษฎีที่บ้าบอที่สุดครับมันคือมนุษย์ไฮบริดทฤษฎีการผสมข้ามสายพันธุ์จากต่างดาวเอเลียนไฮบริดเทอรี่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามนุษย์ไม่ได้เกิดจากการวิวัฒนาการจากธรรมชาติแบบ 100% แต่คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจากการทดลองของอารยธรรมที่ล้ำหน้ากว่าเราแบบก้าวกระโดดแนวคิดนี้เรียกว่าเอเลียนไฮบริดเทอรี่คือทฤษฎีว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกออกแบบทางพันธุกรรมโดยมีอารยธรรมต่างดาวเป็นผู้ทดลองไม่ว่าจะเป็นเพื่อการศึกษาทดสอบหรือแม้แต่การปลูกฝังบางอย่างและบางสิ่งเอาไว้แนวคิดที่ว่ามนุษย์คือการทดลองของอารยธรรมขั้นสูงผู้เสนอแนวคิดนี้เชื่อว่าอารยธรรมบางกลุ่มจากนอกโลกอาจเดินทางมาเยือนโลกในยุคก่อนประวัติศาสตร์พวกเขาพบสิ่งมีชีวิตยุคโบราณเช่นโฮโมลิกตัสหรือเนียเดอร์ทัลและทำการปรับแต่งพันธุกรรมผสม DNA ของพวกเขาเข้าไปเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีสมองใหญ่และเรียนรู้ได้เร็วและสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทดลองนั้นก็คือมนุษย์ยุคใหม่โฮโมเซเปียนส์หลายคนก็มองว่าการวิวัฒนาการอย่างกระทันหันของสมองมนุษย์ภายในเวลาไม่กี่แสนปีเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้หากไม่มีแรงกระตุ้นจากโลกภายนอกและได้มีการทดลองการสร้างสิ่งมีชีวิตในห้องแลบห้องทดลองและวิทยาศาสตร์ของเรากำลังจะตามทันตำนานในปัจจุบันมนุษย์สามารถตัดต่อพันธุกรรมด้วย CRISPR สร้างสิ่งมีชีวิตจาก DNA สังเคราะห์ผสมเซลล์มนุษย์เข้ากับเซลล์สัตว์เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า Chimeras ผสมเซลล์มนุษย์เข้ากับสัตว์และสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ในห้องทดลองได้จริงแล้วและจะเป็นไปไม่ได้หรือที่ใครบางคนจะเคยทำแบบนี้กับเราเมื่อหมื่นปีก่อนหากเราทำได้ในวันนี้ทำไมอารยธรรมที่ล้ำหน้ากว่าจะไม่ทำได้เมื่อ 100,000 ปีก่อนมีหลายกรณีในประวัติศาสตร์มีเหตุลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาวมากมายโดยมีรายละเอียดเหมือนกันอย่างน่าขนลุกไม่ว่าจะเคสของเทวิตวอลตันหายตัว5 วันในกลางป่าเห็นแสงประหลาดในป่าเมื่อกลับมาเขาเล่าว่าถูกทดลองโดยสิ่งมีชีวิตหน้าตาคล้ายมนุษย์สวมชุดสีฟ้ามีตาดำโตจมูกเล็กและเขาไม่สามารถพูดได้ครับในห้องทดลองนั้นแต่เขาสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นได้ผ่านจิตพวกเขาได้มีการทดลองเก็บเนื้อเยื่อและสแกนร่างกายของเขาอย่างละเอียดและนี่ก็อีกเคสหนึ่งครับคดีของเบ็ตตี้แอนด์บันนี่ฮิลคู่สามีภรรยาชาวอเมริกันที่อ้างว่าถูกลักพาตัวในปี 1961 เบ็ตตี้เล่าว่าเธอถูกเก็บไข่ส่วนสามีถูกดูดอสุจิออกไปด้วยอุปกรณ์ประหลาดรายละเอียดเหล่านี้คล้ายกันในหลายประเทศแม้ทุกคนจะไม่รู้จักกันเลยบางคนเชื่อว่ามันคือการคัดเลือกพันธุกรรมโดยมีสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกนี่คือแค่2เคสตัวอย่างนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่า1,000 เคสเลยทีเดียวแล้วเรามาพูดถึงรูปผสมในชีวิตจริงของโลกผมจะให้เพื่อนๆทายเล่นๆนะครับว่ารูปที่เห็นนี้คือตัวอะไรกันแน่ 99.99% จะทายไม่ถูกอย่างแน่นอนถ้าคุณตอบว่าไลออนผิดครับถ้าคุณตอบว่าไทเกอร์ก็ผิดครับคำตอบที่ถูกก็คือไลเกอร์ไม่ใช่ไทเกอร์ไม่ใช่ไลออนมันคือตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่ผสมข้ามสายพันธุ์กันธรรมชาติอาจจะไม่ยอมให้สายพันธุ์ต่างกันผสมกันได้ง่ายๆแต่เมื่อมนุษย์ลองทำมันก็เกิดขึ้นจริงครับและผลที่ได้คือน่าทึ่งเกินกว่าที่คาดเอาไว้นี่คือไลเกอร์เกิดจากพ่อพันธุ์สิงโตผสมกับแม่พันธุ์เสือเบงกอลมันมีขนาดตัวใหญ่กว่าสิงโตหรือเสือใดๆบนโลกน้ำหนักอาจเกิน400 กิโลกรัมแข็งแรงรวดเร็วแต่มักมีปัญหาด้านการสืบพันธุ์แต่สิ่งที่น่าสนใจคือไรเกอร์ไม่เคยมีอยู่ในธรรมชาติเพราะสิงโตและเสืออาศัยอยู่คนละภูมิภาคแต่เมื่อมนุษย์จับพวกมันมาอยู่ใกล้กันธรรมชาติใหม่ก็เกิดขึ้นนี่คือมูลเกิดจากพ่อพันธุ์ลาผสมกับแม่พันธุ์ม้าเลยได้สิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองความฉลาดจากม้าบวกความทนทานจากลาแข็งแรงกว่าทั้งสองที่เป็นต้นสายพันธุ์แต่มันกลับเป็นหมันครับ
ไม่สามารถสืบทอดทางพันธุกรรมได้ตามปกติมูดจึงเป็นลูกผสมสำเร็จแต่ไม่สมบูรณ์แบบเพราะมันหยุดอยู่ที่รุ่นเดียวเท่านั้นสิ่งเหล่านี้มันบอกอะไรกับเรากันแน่มันบอกว่าการผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปมันเป็นไปได้และเกิดขึ้นจริงแม้จะไม่ได้เกิดขึ้นในป่าแต่มันเกิดขึ้นในโลกของเราภายใต้ความตั้งใจของใครบางคนและถ้ามีใครบางคนที่ไม่ใช่มนุษย์ตั้งใจผสมพันธุกรรมกับโฮโมอิเล็กตัสผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนกันแน่แล้วถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมนุษย์มีร่างกายที่แข็งแรงจากบรรพบุรุษโลกมีสมองความคิดเชิงนามธรรมและการสื่อสารจากสายพันธุ์นอกโลกได้หรือเปล่ามีความสามารถในการเรียนรู้ดนตรีศิลปะสงครามและการสำรวจจักรวาลบางทีเราอาจไม่ได้วิวัฒนาการจากลิงธรรมดาแต่คือไรเกอร์แห่งสายพันธุกรรมของมนุษย์โลกลูกผสมที่เกิดจากการทดลองของใครบางคนที่อาจเฝ้ามองเราอยู่เงียบๆและความเป็นไปได้มันมีมากน้อยแค่ไหนล่ะหนึ่งในความเป็นไปได้ก็คือต่างดาวผสมพันธุกรรมกับมนุษย์โบราณกับสิ่งมีชีวิตในโลกมีทฤษฎีเสนอว่าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวอาจมีรหัสพันธุกรรมคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตบนโลกในระดับพื้นฐานเช่น ATCG พวกเขาใช้ Homo erectus เป็นพื้นฐานและปลูกฝังยีนบางอย่างที่ควบคุมความคิดเชิงนามธรรมภาษาและการเรียนรู้ผลลัพธ์ที่ได้คือสิ่งมีชีวิตที่มีศักยภาพเหนือธรรมชาติในบริบทของโลกยุคนั้นสิ่งมีชีวิตที่มองดวงจันทร์และเริ่มสงสัยว่ามันมาได้ยังไงและนี่คือพื้นฐานของคำว่ามนุษย์ถ้ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกออกแบบมาจริงเราคือการทดลองที่สำเร็จเกินคาดและคำถามใหม่คือใครคือผู้ทดลองกันแน่และเขายังเฝ้ามองเราอยู่ไหมเมื่อวิทยาศาสตร์มองลึกเข้าไปใน DNA บางจุดกลับดูเหมือนว่าถูกเขียนเอาไว้ด้วยเจตนาไม่ใช่ความบังเอิญรหัสพันธุกรรมบางส่วนของมนุษย์ซ้ำกันเหมือนลายเซ็นดิจิทัลยังไม่มีเหตุผลมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีนไม่ได้เปิดทำงานของยีนใดๆแต่มันอยู่ตรงนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนใครบางคนจงใจใส่มันเอาไว้นักพันธุกรรมบางคนเปรียบว่ามันคือลายเซ็นทางพันธุกรรมเหมือนกับการทิ้งร่องรอยทางดิจิทัลแบบไบนารีแต่เมื่อมองแบบเข้ารหัสมันคือโครงสร้างที่ดูเหมือนออกแบบมามากกว่าที่จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญและคำถามใครเป็นคนสั่งเปิดยีนในตัวเรากันแน่ Epigenetics คือการศึกษาว่ายีนของเราจะเปิดหรือปิดทำงานได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมพฤติกรรมหรือแม้แต่ความรู้สึกตัวอย่างเช่นเด็กฝาแฝดมี DNA เหมือนกันทุกตัวอักษรแต่คนหนึ่งอารมณ์ดีอีกคนเครียดจัดปรากฏว่าร่างกายเปลี่ยนไปคนละทางแปลว่าร่างกายไม่ได้ทำงานตาม DNA อย่างเดียวแต่มีระบบควบคุมบางอย่างที่อยู่ข้างบนแล้วคำถามก็คือใครเป็นผู้กำหนดระบบนี้ว่าจะเปิดอะไรปิดอะไรและความลึกลับของความเร็วในการวิวัฒนาการของสมองมนุษย์มันโตอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกมนุษย์ดูพุ่งทะลุเส้นความเป็นไปได้อย่างชัดเจนจากลิงใช้หินทุบของสู่มนุษย์ที่จุดไฟสร้างภาษาสร้างเมืองใช้คณิตศาสตร์ทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ไม่ถึง1 ล้านปีถือว่าเร็วมากผิดปกติแม้แต่ลิงที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดยังไม่พัฒนาอะไรใหม่มาหลายแสนปีแต่สมองมนุษย์โตเร็วขึ้นถึง3 เท่าในเวลาอันสั้นไม่มีขั้นกลางหรือการค่อยๆเพิ่มพัฒนาการ Homo sapiens ปรากฏขึ้นอย่างเฉียบพลันพร้อมภาษาศิลปะเครื่องมือหลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่า Homo sapiens ปรากฏตัวเมื่อ 300,000 ปีก่อนและในเวลาไม่กี่หมื่นปีพวกเขามีเครื่องมือที่ซับซ้อนงานศิลปะทำสีภาษาพูดการตั้งถิ่นฐานที่น่าประหลาดก็คือไม่มีสายที่ค่อยๆวิวัฒนาการต่อเนื่องที่เห็นได้ชัดเจนไม่พบมนุษย์ครึ่งหนึ่งและมนุษย์ที่พูดได้ครึ่งหนึ่งหรือใช้หินแบบโบราณกึ่งสมัยใหม่เหมือนกับว่า Homo sapiens ปรากฏขึ้นแบบพร้อมใช้อุปกรณ์ต่างๆเมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันลายเซ็นของพันธุกรรมระบบเปิดปิดยีนสมองที่โตผิดปกติมันทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่ามนุษย์อาจไม่ได้เกิดจากผลของวิวัฒนาการล้วนๆแต่คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกกระตุ้นโดยบางสิ่งเพื่อให้ตื่นขึ้นมาและเริ่มถามคำถามว่าเราเป็นใครกันแน่ถ้าเราค้นพบว่า DNA ของเราบางส่วนไม่ใช่ของโลกงั้นเราคือสิ่งมีชีวิตของพวกเขาหรือเปล่าคำถามนี้ไม่ใช่แค่ปรัชญาแต่มันอัดสั่นสะเทือนของทุกวงการทุกอย่างที่เราเคยเชื่อถ้าหากเราไม่ได้เป็นเจ้าของ DNA ของตัวเองแล้วเราเป็นใครกันนะถ้า DNA บางส่วนถูกใส่โดยอารยธรรมอื่นแปลว่าเราอาจไม่ใช่เจ้าของร่างกายนี้โดยสมบูรณ์เราอาจเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งออกแบบที่มีพันธุกรรมของโลกผสมเข้ากับบางสิ่งที่มาเยือนโลกในอดีตและคำถามคือเราเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อศึกษาเพื่อทดลองหรือเพื่อเป็นตัวแทนเปรียบเทียบกับโลกของเรามนุษย์ก็เพาะพันธุ์สัตว์เอาไว้ใช้งาน
เราผสมพันธุ์วัวให้มีน้ำนมเราดัดแปลงหมูให้โตเร็วแล้วต่อยีนของปลาให้เรืองแสงและถ้ามีใครบางคนทำแบบเดียวกันกับมนุษย์พวกเขาคือเจ้าของ DNA เราหรือเปล่าบางทฤษฎีเชื่อว่าเราอาจอาศัยอยู่ในโลกจำลองการจำลองเสมือนจริง Simulation และ DNA คือโค้ดที่เขียนไว้โดยผู้สร้างโลกที่ไม่ใช่ดาวเกิดของชีวิตแต่คือห้องทดลองเราทุกคนคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้เพื่อดูว่าจะทำอะไรต่อไปเหมือนเป็นเพียงตัวละครในเดอะซิมที่มีเราเป็นผู้เล่นและมีตัวละครในเดอะซิมเป็นมนุษย์ถ้าหากเรารู้ความจริงว่ามันมีผู้สร้างโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนศาสนาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่วิทยาศาสตร์ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งมนุษย์จะไม่ได้กลายเป็นผู้ควบคุมโลกอีกต่อไปแต่อาจเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเข้าใจผิดว่าตัวเองคือเจ้าของและถ้าเรากำลังถูกเฝ้ามองอยู่การค้นพบนี้อาจเป็นเพียงด่านแรกของการติดต่อจากพวกเขา DNA มันไม่เคยโกหกครับแต่มันอาจพูดภาษาที่เรายังแปลไม่ออกบางทีความจริงอาจอยู่ในตัวเราทุกคนมาโดยตลอดเพียงแค่เรายังไม่กล้ามองมันให้ลึกพอถ้าวันหนึ่งเรากล้าเผชิญหน้าและถามตัวเองว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนบางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่โลกแต่เป็นบางที่ที่อยู่ไกลเกินกล้องโทรทัศน์แต่อาจจะใกล้แค่ระดับโมเลกุลในตัวของเราที่เรียกว่า DNA